สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนานักตกปลาทุกท่านวันนี้มาพบกับปุ๊กลุกฟิชชิ่งชาแนลวันนี้ก็พาพี่ๆนานามาตกปลาที่บ่อลุงหวานเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ย้ายมาอีกหมายหนึ่งนะฮะวันนี้จะมีตัวให้พี่ๆนานาได้ชมกันหรือเปล่าติดตามชมกันเลยนะครับตอนนี้ผมได้ลงเบ็ดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ลงไปก่อน5 คันนะครับ5 คันติดตามชมกันเลยนะครับวันนี้ก็ลมแรงมากเลยนะครับนานาคอยตามชมกันเลยนะครับตอนนี้ก็ได้ย้ายมาหมายที่2แล้วนะลมแรงมากเลยนะครับวันนี้จะมีตัวให้นาได้ชมกันเปล่าติดตามชมกันได้เลยนะครับกับในวันที่ลมแรงมากเลยครับวันนี้จะมีผลงานให้นาได้ชมกันหรือเปล่าติดตามชมกันเลยนะครับรอมานานครับสวยครับรอปลากินเหยื่อก็ชมบรรยากาศรอบบ่อไปก่อนฮะความยาวของบ่อก็ประมาณ1 กิโลเมตรนะครับความกว้างก็ประมาณ100นะครับ100 เมตร
นะนักตกปลาท่านไหนสนใจก็มาได้นะครับพิกัดก็หลังตลาดปองพลถนนสุวินทวงศ์นะครับบ่อจะอยู่ตรงกลางทุ่งนาเลยนะครับสอบถามนะแถวพื้นที่ได้นะฮะบ่อปลาปลาเค็มขนาดนะอยู่กันต่อครับขันเหลืองนะขันเหลือง
ดเดียวครับครับครับเพื่อนๆพี่ๆนะตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายของวันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปยอดปลาทั้งวันให้พี่นะได้ชมกันนะครับนี่ครับปลาที่ได้วันนี้พอได้กับข้าวตอนเย็นนะครับ2 หมายครับ2 หมายบ่อเดียว2 หมายนะครับครับสำหรับนาท่านไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ